เบรกหน่อยนะดูก่อนพี่มาไก่หน่อยพี่เนี่ย
ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอแพทย์ที่สามารถให้การช่วยที่3ขอบคุณค่ะ Attention please. The arriving train is a commuter train number 340 Victor Junction 2. Passengers are traveling on this train. Please kindly board onอีกสักครู่ในชานครั้งที่3จะมีขบวนสินค้าวิ่งผ่านโผล่และก็จะบอกขนาดนะครับในขณะ ข
ค
เ
ข้าวหลามที่มีข้าวโพดหวานมีข้าวโพดเหลืองไว้ทานก่อนไปครับ รับซื้อสว่างไฟฟ้าระบบไฟฟ้ามอเตอร์คนนี้ก็หล่ออันนี้ทรงนี้
ใบสาเก16
ค
คนได้กดตาสัมผัสกับน้องๆหนูๆทั้งหลายที่เดินอยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวผมโกงกลับมาครั้งต่อไม่รอช้าผมเดินลงสู่แล้วอะไรลูกหัวมีโพกไว้ก็ถ่ายเป็นไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆครับผมสวยไม่สวยเดี๋ยวเราทิ้งเอาทีหลังหน้า The title King of the White Elephant. The majestic figure of a white elephant on a red background.